คุณเคยสงสัยไหมว่านิสัยเล็กๆที่เราทำรางวัลสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงหรือเปล่าเจมส์เคลียร์ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits ได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาวลองคิดดูถ้าคุณปรับปรุงตัวเองเพียงวันละ1%ในทุกๆวันภายใน1 ปีคุณจะดีขึ้นถึง37 เท่าตัวนี่คือพลังของโครงการทำสิ่งเล็กยิ่งต่อเนื่องนิสัยสับเฉกไม่ใช่ว่าสมมติแมงจะอยู่วันนี้ think callings and grat ข้อแรกโฟกัสที่ระบบไม่ใช่แค่เป้าหมายแทนที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่โตเช่นฉันอยากวิ่งมาราธอนคุณควรเน้นที่การสร้างกิจวัตรที่จะช่วยคุณวิ่งได้เก่งขึ้นทุกวัน You are wing สไตล์กุทองฟอร์งดีไซน์Damfuising is the gehout son of Fort Spingery, and while Ting Tom Heimderverb met, we taught this was, and Halier, and met strength from Nanar. และคุณอยากเลิกนิสัยที่ไม่ดีก็แค่ทำตรงกันข้ามกับกฎเหล่านี้นั้นข้อ 3. ปรับมุมมองอัตลักษณ์แทนที่มองว่าฉันต้องเริ่มทำงานหนักให้เปลี่ยนวิธีคิดว่าฉันเป็นคนที่มีวินัยและรักงานหนักEthnic Mustang på small för Thelbordner ที่เกี่ยวข้องกับนิสัยที่ควรมีแม่ฝึกมีแล้วแนวดิ่งการใช้ชีวิตตามแบบนี้จะตามมาเองอินเดอะแมทคำซิมดีที่เอาดิงมอฟฟิตส์นอกไฟที่ดอกบีดอกแผ่นของการพาตนเองนั่นคือว่าไอแซคและทับพอร์สำเร็จโดยนิงคือเพิร์ชันและน่าอัศจรรย์ S is more ในยืนยาวดังนั้นทวดนำโรสโนพูดจอร์สเปธเทสเพปทริมส์อิทซินีแครีซีลิงรินสเปมทายท์ดิ่งมิงลักษต้นเลยวันนี้เพราะนิสัยเล็กนักอาจเป็นกุมารแสดงตัวมือถือในแสบที่สกีฟฟัน